สวัสดีครับผมวันนี้พวกกับผมอีกแล้วนะเซียนเป็ด7ย่านน้ำนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมีสูตรสามเหลี่ยมพีระมิดมาเล่นให้ดูนะเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะวันนี้ผมอยู่กับค่าย WM Casino เหมือนเดิมนะนี่ไงสูตรสามเหลี่ยมพีระมิดเห็นยังเดี๋ยวเราจะแทงเป็นสามเหลี่ยมเลยนะวันนี้นะบอกเลยหวานเจี๊ยบแน่นอนนะสูตรนี้ผมใช้หาเงินประจำนะตอนนี้ดูสาวแจกไพ่ไปแล้วนะไม้ต่อไปเราจัดเลยยังไงยังไงต่อแจกไพ่มาอยากแทงแล้วเดี๋ยวเราจะแทงแดงนะเพื่อนๆสูตรพีระมิดเนี่ยเราต้องแทงเป็นสามเหลี่ยมเลยนะใช่ยังไงทันไปเลยนะมาทันไปเลยนะแจกมามาจัดไปเลย 1,000 คอนเฟิร์มยังไงมาลุ้นกันยังไงครับสำหรับใครที่อยากได้สูตรจากผมนะเดี๋ยวผมจะมีลิงก์กลุ่มไลน์โอเปนแชทให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆใครอยากได้ทักมาขอผมได้เลยนะบอกเลยหวานเจี๊ยบทุกคนนะมาแต่ตอนนี้ไพ่ใกล้เปิดแล้วมายังไงเปิดสักทีเถอะมาจอกอะไรยังไงของเราเท่าไหร่ของเราแต้มเดียวนะตอนนี้นะน้ำเงิน7แต้มนะเรา8นะเรากินเต็มนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะยังไงเรา 1,950 บาทนะหอมนะกินเงินนะยังไงต่อเดี๋ยวไม้ต่อไปผมแทงน้ำเงินนะแต่แทงน้ำเงินนะแทงตามสูตรเลยนะยังไงถ้ามีโอกาสออกไทยเกมนะไม้นี้นะแต่ผมไม่สนนะผมจะแทงน้ำเงินนะแจกไพ่แล้วนะจัดไปเลยนะน้ำเงิน 1,000 นะมาดูกันสูตรผมจะแม่นแค่ไหนนะยังไงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเขาเรียกกันต่อเลยยังไงจัดเป็น 1,000 บาทนะมาดูกันจะได้กันไหมยังไงของเราเท่าไหร่ของเรากี่แต้มของเรา7 แต้มนะตอนนี้นะชิบหายแล้วของเรา1 แต้มแล้วแดง4 แต้มนะยังไงต่อเราเกาหลังนะโอกาสเราได้ 100% แน่นอนอย่างนี้ยังไงหวานเจี๊ยบนะ 2,000 บาทหอมๆนะเบอร์ตองแค่เอื้อมนะเบอร์ตองใกล้แล้วยังไงไม้ต่อไปเดี๋ยวผมจะจัดใส่เป็นน้ำเงินต่อเลยนะเดี๋ยวไปหย่องนะ 1,000 บาทไปเลยนะไปหย่องนะแจกไพ่แล้วนะยังไงแจกไพ่แล้วนะลุ้นกันจอกอะไรนะย้ำอีกรอบนะสำหรับใครที่อยากได้สูตรจากผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลน์กลุ่ม Open Chat ไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆใครสนใจเข้ามาได้เลยนะมาขอจากผมนะบอกเลยหวานเจี๊ยบทุกคนนะมาลุ้นไพ่กันต่อเลยนะยังไงรอนานเกินไปแล้วเปิดมาออกอะไรน้ำเงินเราเท่าไหร่น้ำเงินเราผีเข้านะ6 มานะแดงแต้มเดียวนะอย่างนี้เรากินอยู่นะแดงแต้มเดียวนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหอมนะกินเงินนะ 2,000 บาทนะเดี๋ยวไม้ต่อไปผมใส่ไปน้ำเงินต่อนะสูตรสามเหลี่ยมพีระมิดนะตามสูตรเลยนะแจกไพ่จัดไปเลยนะ 1,000 บาทนะอย่าไปหย่องนะ 1,000 บาทเลยเอาสัก5,000วันนี้ก็พอแล้วนะวันนี้ 5,000 นี่ก็เบอร์ตองหลายคนอยู่นะมาเล่นไปลุ้นไพ่กันดีกว่ายังไงต่อน้ำเงินไหมทำไมสาวนิ่งจังวะน่ะหลับเหรอมาลุ้นไพ่ยังไง
เปิดมาเปิดมาเปิดมาเท่าไหร่น้ำเงินเท่าไหร่น้ำเงินแต้มเดียวอีกแล้วนะอ้าว7เข้า8นะอย่างนี้เรากินนะอย่างนี้เรากินนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหอมกลิ่นเงินนี่หอมจริงนะเดี๋ยวไม้ต่อไปผมใส่น้ำเงินต่อนะน้ำเงินยาวไปเลยเพิ่มยอดพีระมิดให้เขาหน่อยแจกไพ่มายังไงจัดไปน้ำเงิน 1,000 บาทนะมาลุ้นกันจอกันแล้วนะมายังไงนิ่งหลับนะสาวหลับนะสงสัยเมื่อคืนทำโอทีใกล้แล้วใกล้ได้ลุ้นแล้วนะยังไงต่อกันเลยนะได้เวลาเปิดมาเท่าไหร่น้ำเงินเราเท่าไหร่น้ำเงินเราเข้า6นะเอ็ดมานะเรา7 แต้มนะสีแดงบอดอยู่นะตอนนี้นะยังไงแดงแต้มเดียวนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะเรา7 แต้มนะเรากินเต็มนะยังไงล่ะ 2,000 บาทมาอีกแล้วนะยังไงล่ะถูก5 ไม้ติดแล้วนะเดี๋ยวผมจะแทงไม้สุดท้ายนะเพื่อนๆไม้ต่อไปผมจะใส่ไปแดงนะยังไงแจกไพ่มาเก็บไพ่ไปแจกมาไม้ต่อไปใส่ไปแดงเท่านั้นนะไม้สุดท้ายนะมาดูกันจะเป็นตามสูตรผมหรือเปล่านะมาดูนะยังไงไปใส่ไปเลยแดง 1,000 บาทนะอย่าไปหย่องนะยังไงก็เข้านะแดงนะบอกเลยมาดูสาวหลับกันก่อนนะก่อนลุ้นไพ่นะยังไงสูตร3 เหลี่ยมพีระมิดผมมาได้เวลาตื่นเต้นแล้วนะยังไงครับเรา4 แต้มนะเรา9 แต้มนะอย่างนี้นะเราหวานเจี๊ยบนะไม้ทิ้งท้ายนะเป็นไงล่ะ หวานเจี๊ยบนะ 1,950 บาทนะเดี๋ยววันนี้ผมพอแค่นี้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับสวัสดีครับ